แล้วก็วันนี้เปลวสีเงินคนปลายซอยกฎหมายกับกฎทักษิณแล้วก็ภาพประกอบเป็นทีมโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเมื่อวานนี้เปลวสีเงินบอกว่าหวยออมสินเนี่ยไม่ใช่ธนาคารออมสินนะนี่คือคอลัมนิสต์อาวุโสนะเล่นกับภาษาไทยอ่ะหวยออมสินออมอ่างมอม้าแต่สินเนี่ยไม่ใช่สอเสือสระอินอนหนูนะถ้าธนาคารออมสินเนี่ยคือออมสินสอเสือแต่นี่สินก็คือสอฤาษีสระอินอนเนนมาจากชื่อคุณทักษิณนั่นแหละค่ะชื่อคุณทักษิณหวยออมสินค่ะนี่เปลวสีเงินหวยออมสินผลออกมาแล้วเป็นดังนี้นะแล้วก็โค้ดช่วงที่อ่านคำสั่งของอัยการสูงสุดอัยการสูงสุดพิจารณาสำนวนแล้วมีคำสั่งฟ้องนายทักษิณชินวัตรฐานร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์แล้วก็ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลใดๆเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงนะแล้วก็เปลวสีเงินก็บอกว่ากรณีดังกล่าวนี้นะที่มีการขอเลื่อนนะแล้วก็นัดใหม่วันที่18มิถุนายนนะให้เอาตัวมาเพื่อจะไปส่งฟ้องศาลสรุปสั่งฟ้องครับสั่งฟ้องนี่เปลวสีเงินนายอำนาจเจตเจริญรักท่านอัยการสูงสุดสั่งฟ้องนายทักษิณชินวัตรทุกข้อหาตามที่พันตำรวจเอกโอรานสุกเกษมพนักงานสอบสวนทำสำนวนคดีส่งอัยการสืบเนื่องจากคำให้สัมภาษณ์ของนายทักษิณที่เกาหลีใต้พาดพิงถึงสถาบันในทางให้ร้ายเมื่อ21พฤษภาคมปี58ทักษิณอ้างป่วยขอเลื่อนไปพบอัยการตามนัดเมื่อวานแต่อัยการไม่เลื่อนด้วยไม่ได้บอกว่าไม่เล่นด้วยนะใช้คำว่าไม่เลื่อนด้วยอ่านคำสั่งอัยการสูงสุดเลยก็อย่างที่ทราบคือสั่งฟ้องแล้วนัดทักษิณไปพบอัยการ18มิถุนายนเพื่อนำตัวไปยื่นฟ้องต่อศาลในวันนั้นพลันข่าวกระจายออกไปนักราสังคมไทยพลันขยื่นขยับตามคันลองของมันต้องมีคือต่อรองกันยังไม่ต่อรองว่าผิดหรือไม่ผิดนะเพราะนั้นยังอีกไกลต่อรองว่าไปศาลหรือไปช่องหมาลอดนี่เปลวสีเงินบอกต่อรองระหว่างไปศาลกับไปช่องหมาลอดเป็นทางแยกเลยนะซ้ายขวาไปศาลก็คือไปเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมพร้อมต่อสู้อย่างสง่างามขอประกันตัวสู้คดี112เป็นจำเลยนะแต่ช่องหมาลอดสำนวนเปลวสีเงินก็คือช่องทางธรรมชาติคือหนีใช่ไหมทักษิณจะไปทางไหนในวันที่18มิถุนายนถ้ายอมไปพบอัยการให้อัยการนำตัวไปยื่นฟ้องต่อศาลทักษิณในฐานะนักโทษซึ่งอยู่ระหว่างการพักโทษจะต้องถูกส่งกลับเข้าคุกหรือไม่ถ้าไม่ถูกส่งกลับคุกศาลจะให้ประกันตัวหรือไม่เพราะจำเลยเคยมีพฤติกรรมหลบหนีทั้งประกาศไม่รับอำนาจศาลเป็นที่ประจักษ์มาแล้วหรือจะเกิดแดงทั้งแผ่นดินเอพิโซดอีกเอพิโซด1เอพิโซด2เมื่อกูไม่อยู่สุขใครก็อย่าหวังว่าจะอยู่เป็นสุขก็น่าคิดมีทั้งเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้เปลวสีเงินบอกว่าผมมีประสบการณ์แค่ถูกขังกรงใต้ถุนศาลก่อนนำตัวไปยืนหน้าบัลลังก์แล้วรอว่าศาลจะให้ประกันตัวระหว่างคดีหรือไม่แค่นั้นจึงตอบในประเด็นว่านักโทษระหว่างพักโทษทำความผิดอีกจะต้องถูกส่งกลับคุกหรือไม่นะอันนี้ตอบไม่ได้คุณเปลวบอกสถานะเป็นนักโทษอยู่ระหว่างการพักโทษนะแล้วมีคดีมาอีกมีคดีที่จากการกระทำผิดอีกนะจะได้รับการประกันตัวหรือไม่จะต้องถูกส่งกลับเข้าคุกหรือไม่เปลวสีเงินมีข้อสงสัยอยู่ประเด็นวันที่18มิถุนายนทักษิณจะไปเป็นจำเลยต่อศาลหรือไม่นี่ก็เหมือนกันผมเปลวสีเงินระดับใจมารยากเดาใจเทพคือคุณเปลวบอกว่าคุณเปลวเป็นมารยากที่จะไปเดาใจเทพระดับทักษิณเขาตอนปี2008มีโอลิมปิกที่ปักกิ่งทักษิณเป็นจำเลยศาลก็คือคดีที่ดินรัชดานะขออนุญาตศาลเดินทางออกนอกประเทศไปโอลิมปิกแล้วก็ไปซะ17 ปีกว่าจะหาทางกลับได้คราวนี้ก็เหมือนกันจะอ้างไปดูโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสอีกก็คงไม่สมเหตุสมผลกำลังจะมีโอลิมปิกใช่ไหมใช่ค่ะที่ฝรั่งเศสปีนี้ใช่ค่ะเป็นเจ้าภาพมันมีบอลยูโรด้วยนะมันมีจังหวะเวลาจะมีบอลยูโรด้วยนี่เหมาะเจาะทุกอย่างบอลยูโรก่อนด้วยนะแต่คุณทักษิณก็ชอบดูบอลเนี่ยเคยเป็นเจ้าของสโมสรด้วย
ขอไปดูบอลได้ไหมนะฟุตบอลยูโรนัดขึ้น38มิถุนายนแต่ไม่ทันแล้วนะเพราะว่า18มิถุนายนนี่เองไงใช่แต่โอลิมปิกปารีสเนี่ย26กรกฎาคมโน่นถึงอ้างว่าต้องรีบไปจองตั๋วเข้าชมล่วงหน้าฟังไม่ใครก็จะเชื่อในเมื่อโอลิมปิกปักกิ่งใกล้ๆไทยยังใช้เวลาเดินทางตั้ง17ปีกว่าจะกลับแล้วปารีสฝรั่งเศสอยู่คนละซีกโลกขืนอนุญาตให้ไปกว่าจะกลับมิต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า34ปีหรืออันนี้เปลวสีเงินนะฮะถึงตอนนั้นแล้วทั้งโจทย์ทั้งจำเลยทั้งผู้พิพากษามิต้องขึ้นไปสืบพยานหรือตัดสินกันบนวิมานศาลไคฟงหรือเปล่าล่ะนั่นน่ะ8เงื่อนไขในการพักโทษของกรมคุมประพฤติข้อที่3ระบุเอาไว้ว่ายังไงนี่เปลวสีเงินยกมาห้ามประพฤติตนเสื่อมเสียเช่นเล่นการพนันดื่มสุรายาเสพติดกระทำผิดอาญาขึ้นอีกเนี่ยถ้าผิดเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งจะถูกนำตัวกลับเข้าคุกอ้าวแล้วนี่ถือว่านักโทษทักษิณทำผิดอาญาขึ้นอีกใช่หรือไม่ผู้น้อยเบาปัญญาจะตอบไงนะคือกรณีคดีนี้112เนี่ยคือมันอาจตีความได้ไงมันเป็นการกระทำเดิมมันเป็นคดีเก่าไงมันไม่ได้มากระทำอีกหลังจากที่รู้แล้วว่าตอนนี้พักโทษอยู่นะอันนี้ก็อาจตีความไปอย่างนั้นได้ก็เป็นคุณกับคุณทักษิณไปเปลวสีเงินก็เลยบอกว่าผู้น้อยเบาปัญญาจะตอบได้ยินท่านรัฐมนตรียุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะบอกว่าอยู่ในขั้นเป็นจำเลยยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ยังไม่ผิดเงื่อนไขเรื่องการพักโทษส่วนนิติกรชำนาญการพิเศษสำนักเลขาธิการสภาคุณสรัญญาศรีมาเผยแพร่ทางวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะอันนี้เปลวสีเงินโค้ดมาว่านักโทษเด็ดขาดที่ได้รับการพักโทษต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขการคุมประพฤติตามที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดหากกระทำตามเงื่อนไขคุมประพฤติที่กำหนดไว้และไม่ทำผิดอาญาใดขึ้นอีกก่อนครบกำหนดโทษถือว่านักโทษเด็ดขาดผู้นั้นได้รับโทษจำคุกครบถ้วนแล้วตามคำพิพากษาและจะได้รับใบสำคัญการปล่อยตัวเด็ดขาดผลโทษที่เรียกได้ว่าใบบริสุทธิ์เป็นหลักฐานการพ้นโทษแต่หากระหว่างนั้นนักโทษเด็ดขาดกระทำการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขคุมประพฤติที่กำหนดไว้หรือกระทำความผิดอาญาใดขึ้นอีกก็จะถูกเพิกถอนการคุมประพฤติและถูกส่งตัวกลับไปรับโทษในเรือนจำเช่นเดิมนี่เปลวสีเงินโค้ดมาแล้วก็บอกว่าในกรณีนี้คำว่ากระทำความผิดทางอาญาจะตีขลุ่มว่าหมายถึงคดีที่ถึงที่สุดว่าผิดแล้วเท่านั้นถึงจะเข้าข่ายว่ากระทำความผิดทางอาญาอย่างนั้นใช่หรือไม่ผมยังเขลาด้านกฎหมายศรีถนนชัยอยู่มากจึงฟันธงอะไรกับเขาไม่ได้แต่ผู้มีประสบการณ์คุกโดยตรงคือนายเทพไทยโพสต์เอาไว้ทีนี้เปลวสีเงินก็เลยยกที่คุณเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชโพสต์เอาไว้ว่ากรณี18มิถุนายนอัยการนัดนำตัวทักษิณไปส่งศาลเนี่ยถือว่าทักษิณกระทำความผิดคดีใหม่ผิดเงื่อนไขการพักโทษกรมราชทัณฑ์และคุมประพฤติในทางปฏิบัตินักโทษคนใดอยู่ระหว่างการพักโทษเมื่อไปก่อความผิดซ้ำหรือกระทำผิดใหม่ต้องถูกนำตัวส่งเรือนจำไม่มีข้อยกเว้นกรณีทักษิณอยู่ระหว่างการพักโทษและมีความผิดใหม่เป็นกฎหมายอาญา112และตกเป็นผู้ต้องหากรมคุมประพฤติต้องส่งตัวกลับให้กรมราชทัณฑ์นำทักษิณซึ่งเป็นนักโทษอยู่ระหว่างการพักโทษแต่มีความผิดใหม่อีกกลับสู่เรือนจำตามแนวทางปฏิบัติของกรมราชทัณฑ์และกรมคุมประพฤติคุณเทพไทยบอกว่าผมมีประสบการณ์ตรงเรื่องนี้เห็นเพื่อนนักโทษหลายคนอยู่ระหว่างการพักโทษไปกระทำความผิดซ้ำเช่นเสพยาเสพติดถูกจับเมาแล้วขับหรือไปทะเลาะวิวาทก็จะถูกถอนการพักโทษนำตัวสู่เรือนจำทันทีกรณีของนายทักษิณจะต้องจับตาดูว่ามีการอ้างสิทธิ์ความเป็นนักโทษเทวดาโดยไม่ต้องส่งเข้าเรือนจำอีกหรือไม่และจะมีการปฏิบัติแบบ2 มาตรฐานเหมือนที่เคยปฏิบัติมาหรือไม่อันนี้คือคุณเทพไทยแสดงความเห็นไว้แล้วคุณเปลวสีเงินในโค้ดมาแต่ตรงนี้ย้ำนะฮะคือมันมองได้2 มุมนะคือกรณีที่คุณเทพไทยยกมาเนี่ยนักโทษได้พักโทษไปใช่ไหมแล้วว่าเสพยาเสพติดถูกจับเมาแล้วขับหรือไปก่อเหตุทะเลาะวิวาทมันเป็นการกระทำใหม่ไงเป็นการกระทำใหม่ที่เพิ่งทำหลังที่เพิ่งทำขณะได้รับการพักโทษแต่กรณีคุณทักษิณเนี่ยเขากระทำไว้ตั้งแต่ปีโน้น58ค่ะแต่คดีเนี่ยมันเพิ่งมาอันนี้ก็ต้องแฟร์นะว่าจะตีความยังไงแต่คุณเทพไทยที่บอกว่าเข้า
นะคุณเปลวสีเงินเนี่ยสงสัยเห็นไหมคุณเปลวสีเงินก็ไม่กล้าชี้ชัดนะสงสัยทีนี้จะว่ายังไงคนชี้ชัดก็ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเปลวสีเงินเลยทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าวันนี้คุยด้านเดียวคือด้านการคุกส่วนด้านการเมืองเมื่อนายกตัวจริงจากนักโทษพักโทษต้องไปเป็นจำเลยในคดี112แล้วเนี่ยรัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทยในภาวะหัวหน้าคอกจนตรอกอีกครั้งจะไปกันแบบไหนอย่างไรนะขอเชื่อมจิตสักวันแล้วพรุ่งนี้มาดั้นเมฆกันเปลวสีเงินคนปลายซอยฮะกฎหมายกับกฎทักษิณ